How did you find your project, your exercise? เป็นไงครับไปทำงานร่วมกันนะครับโปรเจกต์นี้ชอบไหมโอเค What did you learn? What did you learn? เราเรียนรู้อะไรบ้าง Sometimes we learn best when we do things ourselves. หลายครั้งเราเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อเราลงมือทำด้วยตัวเอง So what did you learn from this? เราได้เรียนรู้อะไรบ้างไหมครับจากที่แบ่งกลุ่มมีใครจะพูดไหมการเปลี่ยนแปลงได้เรียนหรือเปล่า โอเคยุ้ยShe said that when you look at a person, you may not think that anything changed a lot in that person's life. But if you know the background, you realize that they've passed through many changes in their lives. Yeah, that's right. That's a very good observation. นั่นเป็นข้อสังเกตที่ดี Because we go through changes and we don't realize it. บางทีเราผ่านการเปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนผ่านเยอะแต่เราไม่ได้ตระหนัก See, when you are in the same place, you don't notice the change that's happening around you. เมื่อเราอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆเราอาจจะไม่ได้สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา But it's changing. แต่ว่ามันกำลังเปลี่ยน Yeah, very good. So, any one of you, what do you think was the greatest change that you talked about in your group? ในกลุ่มของคุณเนี่ยคุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดมีผลกระทบมากที่สุดในกลุ่มที่คุยกันนะกลุ่มย่อยฮะอะไร communication Yes. mobile phone Very good. Yeah. ดีมากดีมาก That would be one of the things I would say as well. นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยเหมือนกันนะว่าการเปลี่ยนเยอะมากนะมือถือเนี่ยนะ I remember when we were missionaries in Africa. จำได้ตอนที่ผมเป็นมิชชันนารีที่แอฟริกา Then we wanted to phone home to our parents. เราอยากจะติดต่อไปยังพ่อแม่เราที่อยู่แคนาดา And we would have a phone that would ring like this. เราก็มีโทรศัพท์นะฮะที่ต้องหมุนนะฮะ And then it would ring at the post office. แล้วมันก็ไปสายนั้นก็จะไปที่ไปรษณีย์นะครับ And somebody at the post office would pick up. แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ไปรษณีย์ศูนย์โทรศัพท์ก็จะรับโทรศัพท์ We want to call Canada. แล้วก็บอกเขาว่าเราอยากจะติดต่อแคนาดา Okay, so they said which number? So he gave the number. เขาบอกว่าเบอร์อะไรเราก็บอกเบอร์โทรศัพท์ And เขา then they said, okay, we'll call you when we get through. เราบอกงั้นคุณวางสายก่อนเดี๋ยวเราติดต่อได้แล้วจะโทรกลับไป Half an hour later, they would call. ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็จะโทรกลับมา And I would hear my father on the other end. ผมก็จะได้ยินเสียงของพ่ออีกสายที่โทรมา Hello, Dad. สวัสดีพ่อ And I would hear him. I could hardly hear him. คือเสียงมันเบามากนะครับ And there was static in the line. แล้วก็มันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ I could. เกิดเสียงรบกวนต่างๆอะไรมากมันก็เลยหยุด So it was very, very hard to communicate. เพราะในยุคนั้นนะครับการติดต่อต่างประเทศเนี่ยมันยากมาก Now, I come to Thailand. วันนี้นะครับผมมาเมืองไทย At the airport itself. ที่สนามบิน Push a few buttons. กดปุ่มไม่กี่ปุ่ม And I call my wife. ผมก็ติดต่อภรรยา I don't only hear her, I see her. คือไม่ได้ยินเสียงนั้นแต่เห็นหน้าด้วย And she sees me. แล้วก็ภรรยาก็เห็นผม Things have changed. มันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก Yeah.
And the communication is one of the biggest ones. ใช่ Yeah. การสื่อสารเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะอันหนึ่ง But there's something that hasn't changed. แต่มีบางอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยน Somehow, I don't know how that came there. Okay. The gospel hasn't changed. คือข่าวประเสริฐหรือว่าพระกิตติคุณเนี่ยไม่เคยเปลี่ยน And so we're going to spend a little bit of time talking about the gospel. เราก็จะใช้ช่วงนี้นะครับพูดถึงเรื่องข่าวประเสริฐ And I want you to be thinking as we talk how that applies to the changes. ขณะที่ฟังก็อยากให้เราได้คิดตามไปว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เราคุยกันนะครับมันมีผลกระทบต่อข่าวประเสริฐยังไง Jesus said, "Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." พระเยซูตรัสว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์นั้นจะไม่ล่วงไป And in Hebrews chapter 13 verse 8, ใน we ฮี read, บรูบทที่13ข้อ Jesus is the same yesterday and today and forever. 8พระเยซูยังคงเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และสืบไปวันนี้ God has not changed. พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน And that gives us comfort. ความจริงนี้นะครับก็ทำให้เราอุ่นใจ Now, I want to talk for a few moments about the gospel. อยากใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งพูดถึงเรื่องข่าวประเสริฐ The word gospel is an ancient word. คำว่า gospel หรือข่าวประเสริฐนี่เป็นคำโบราณ In the Greek word is euangelion. ภาษากรีกก็ grandrion Euangelion. euangelion Yeah. You don't have to remember that. ไม่ต้องจับมันนั้นนะ What is the word for gospel in Thai? good news In Thai? ข่าวประเสริฐ Huh? ข่าว Okay. ประเสริฐ And translate that back to English? good news Good news. Okay, so that's how you. Okay, good. Yeah. So we'll use. I'll speak about the good news. จะพูดถึงเรื่องข่าวประเสริฐข่าวดี In the New Testament times, ในยุคสมัยพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย the word used for good news had a technical meaning. คำที่ใช้เรียกข่าวประเสริฐเนี่ยมันมีความหมายทางด้านเทคนิค It was used to refer to the announcement of happy or important events. มันจะเป็นคำที่พูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีความสุขหรือว่าเหตุการณ์ที่สำคัญ And so when there were military victories, เมื่อกองทัพออกไปรบแล้วก็มีชัยชนะเหนือข้าศึกเนี่ย they would proclaim the good news of that victory. เขาก็จะประกาศข่าวดีของชัยชนะสงคราม When there were national achievements, they would proclaim the good news of those achievements. แล้วก็เมื่อมีความสำเร็จระดับชาติเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะประกาศข่าวดีนะครับถึงความสำเร็จนั้น Wedding announcements were good news. Wedding, marriage. แล้วก็การประกาศข่าวการแต่งงานเนี่ยก็เป็นข่าวดี And when the Caesar had a son, it was good news. เมื่อซีซ่ามีโอรสนะหรือมีลูกชายก็จะมีการประกาศนั่นคือประกาศข่าวดี And so the term that is translated for us as gospel or good news in the Bible had that technical term of a special announcement that is positive and wonderful. คือนี่เป็นเบื้องหลังของคำกรีกที่เลือกเอามาใช้อธิบายถึงข่าวประเสริฐก็หมายถึงว่ามันเป็นข่าวดีนะครับที่ประกาศถึงเรื่องที่น่าทำให้มีความสุขนะครับเรื่องที่ดีด้านบวกนะฮะ So the gospel writers took that word and applied it to
the whole story of Jesus. เพราะฉะนั้นผู้ที่บันทึกพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยก็เลือกเอาคำเนี่ยมาอธิบายเรื่องราวของพระเยซู So the gospel, the Apostle Paul says, I am not ashamed of the gospel because it is the power of God that brings salvation to everyone. จำเปาโลได้กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่ทำให้ทุกคนที่เชื่อนั้นได้ไปถึงความรอด That's Romans chapter 1 verse 16 if you're taking any notes. ก็คือโรมบทที่1ข้อThe gospel is about Jesus. ข่าวประเสริฐคือเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซู So in the Christian context, when we use the word good news, it refers to the whole story of the coming of Jesus as the Messiah. ก็เมื่อเราบริบทเรื่องของข่าวประเสริฐเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของพระเยซูที่ได้เสด็จมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนะครับเป็นพระมาสียา It includes the record of his teaching and actions. แล้วก็ในนั้นก็จะรวมเรื่องคำสอนและการรับใช้ของพระองค์ It includes his death, burial, and resurrection. แล้วก็รวมถึงการทนทุกข์การถูกตรึงถูกฝังและการฟื้นคืนพระชน It includes the teaching of what that means for the whole world. แล้วก็รวมถึงคำสอนถึงความหมายของการทนทุกข์ของพระเยซูว่ามีผลต่อโลกนี้อย่างไร The good news is that God sent his son Jesus Christ to redeem the world from corruption of sin and death. ข่าวประเสริฐนั้นเกี่ยวกับพระเจ้าส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาช่วยโลกนี้ให้รอดพ้นจากความบาปจากความเสื่อมและความตาย and to rule the world in righteousness. และที่จะมาปกครองโลกนี้ในความชอบธรรม And that when we believe in his name, we begin to participate in his kingdom. และเมื่อเราเชื่อวางใจในพระนามของพระองค์เราก็มีส่วนร่วมในอาณาจักรของพระองค์ So when the apostles preached in the book of Acts, เมื่ออัครทูตเทศนานะครับในหนังสือกิจการ we have many examples of how they preached the good news. แล้วก็มีตัวอย่างนะครับว่าอัครทูตเหล่านั้นเขาประกาศข่าวประเสริฐอย่างไร Now, I'd like for us to go through one time when the apostle Peter preached the good news in Acts chapter 10. ก็อยากจะให้เราสังเกตคำเทศนาของเปโตรเมื่อประกาศข่าวประเสริฐนะครับในกิจการบทที่ verse 34 to 43. 10ในข้อที่34ถึง43 So I'll go through it piece by piece. I don't know if you'll just translate the reading that I. ผมก็จะแปลจากภาษาอังกฤษโดยตรงเลยนะครับอาจจะไม่ตรงกับภาษาไทยเป๊ะ 100% So this is when Peter was preaching the good news to Cornelius and his household. นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อเปโตรได้ประกาศข่าวประเสริฐกับนายร้อยโคร์เนเลียสกับคนในครอบครัวของเขา So he said, I realize now that it is true that God does not show favoritism. เปโตรก็ประกาศว่าข้าพเจ้าได้ตระหนักแล้วเดี๋ยวนี้ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เห็นแก่หน้าผู้ใด but accepts from every nation the one who fears him and who does what is right. แต่พระองค์ก็ยอมรับทุกคนที่ยำเกรงพระเจ้านะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง So in this statement, Peter declared Jesus as the universal God. ในประโยคที่เปโตรประกาศเนี่ยก็คือประกาศว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลกนี้ Jesus is for everyone. พระเยซูนั้นจัดเตรียมไว้สำหรับทุกคน And then Peter lists some of the points of the gospel. Makes a list of some of the points of the gospel. แล้วหลังจากนั้นเปโตรก็ไปแต่ละข้อนะครับที่เป็นองค์ประกอบในข่าวประเสริฐ And he says, you know the message God sent to the people of Israel announcing the good news of peace through Jesus Christ.
บอกว่าท่านได้รู้ถึงข่าวนะครับที่พระเจ้าได้ประทานให้โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ You know what has happened in Judea. รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเดียนะในแคว้นยูเดียเป็นไง That speaks of the event, what happened. ก็คือพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในยูเดียในเยรูซาเล็ม And then how God anointed Jesus of Nazareth. ว่าพระเจ้าเนี่ยได้เจิมพระเยซูชาวนาซาเรตอย่างไร He went about doing good and healing all who were under the power of the devil. พระองค์ก็เสด็จไปทั่วแล้วก็ทำการรักษาคนเจ็บป่วยให้หายและช่วยคนเหล่านั้นที่อยู่ใต้อำนาจของมารให้เป็นอิสระ We are witnesses of everything that he has done. และเราก็เป็นพยานถึงทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ And then it goes to his work on the cross. หลังจากนั้นก็พูดถึงการทนทุกข์ของพระเยซูบนไม้กางเขน It says they killed him, hanging him on a cross. บอกว่าคนทั้งหลายก็จับพระองค์ไปตรึงไว้บนกางเขน But God raised him from the dead แต่พระเจ้าได้ชุบให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย and caused him to be seen. แล้วก็ให้พระองค์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวง He was not seen by all the people, but we are witnesses. แต่ไม่ใช่ปรากฏแก่มวลชนจำนวนมากแต่ปรากฏแก่เราทั้งหลายซึ่งเป็นพยาน So we see the gospel of Jesus is. Oh, I lost my place, you know. There we go. Yes, and then he said, all the prophets testify. ก็บอกว่าผู้เผยชนะทั้งหลายก็เป็นพยาน That everyone who believes in him receives forgiveness of sins. คือทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นี่จะได้รับการยกโทษความผิดบาป So this message of Peter is an example of the good news of Jesus Christ. การเทศนาของเปโตรเนี่ยก็เป็นตัวอย่างถึงข้อมูลนะครับของข่าวประเสริฐนะครับเกี่ยวกับพระเยซู That good news has not changed. ข่าวประเสริฐนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง That's the good news that we must bring to a changing world. นี่คือข่าวดีที่เราจะต้องนำไปให้กับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง The Apostle Paul felt he had an obligation. อัครทูตเปาโลมีความรู้สึกว่ามันเป็นความจำเป็นหรือเป็นเขาเรียกเงื่อนไขข้อบังคับที่เขาจะต้องทำ He had an obligation to, he says, I am obligated to both to the Greeks and the non-Greeks. เปาโลใช้คำว่าเป็นหนี้ว่าจะเป็นหนี้คนกรีกแล้วก็คนที่คนยิวแล้วก็คนต่างชาติ In other words, he felt he had a debt. คือคำหมายว่าเป็นคำที่อธิบายถึงว่ารู้สึกเป็นลูกหนี้ต้องใช้หนี้ And what he was saying is that everyone has the right to hear the gospel. คือคำอธิบายของเปาโลก็เป็นหมายถึงว่าทุกคนที่เป็นมนุษย์ในโลกนี้ควรจะมีสิทธิ์ได้ยินข่าวประเสริฐ We preach the good news to those who are like us and also to those who are not like us. เราจะต้องประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่เหมือนกับเราหรือคนที่แตกต่างจากเรา Now this is a debt that we have. นี่คือหนี้ซึ่งเราจะต้องชดใช้ So Paul saw it as a debt that he owed. และเปาโลก็มองว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นการถ้าเขาประกาศก็กำลังใช้หนี้นะถ้าเขาไม่ประกาศเขายังไม่ได้ใช้หนี้ How did he get that debt? แล้วเปาโลเป็นหนี้ตอนไหนนะฮะเป็นหนี้เรื่องนี้ได้ยังไง We come into debt when we borrow money. เราเป็นหนี้นะครับเมื่อเราไปยืมเงินคนอื่น Then we are obligated to pay that money back. ไปยืมเงินใครนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่จะต้องใช้หนี้คืนใช่เปล่า And so Paul came into debt when Jesus met him on the road to Damascus. ก็เปาโลติดหนี้นะครับเมื่อเขาพบพระเยซูระหว่างทางไปเมืองดามัสกัส And Jesus transformed his life. และพระเยซูก็เปลี่ยนชีวิตของเขา So there are two ways to come into debt. มีสองทางนะครับ ที่เราจะเป็นหนี้ So I can come into debt by borrowing
money from Pastor Surasit. ผมจะเป็นลูกหนี้เมื่อผมไปยืมเงินจากอาจารย์สุรสิทธิ์ Okay? So if I borrow money from him, then I am obligated to pay him back. เพราะฉะนั้นถ้าผมยืมเงินจากอาจารย์เนี่ยผมก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องเอาเงินที่ยืม That's เนี่ย one มา way คืน to get into debt. นั่นเกิดวิธีหนึ่งที่เราเป็นลูกหนี้ But there's another way to get into debt. แต่ไม่อีกทางหนึ่งนะครับที่เรากลายเป็นลูกหนี้ When Cavell gives me money เมื่ออาจารย์แคเวลให้เงินกับผม and says to me, "Can you take this money and give it to Pastor Surasit?" บอกว่าเนี่ยอาจารย์ช่วยเอาเงินเนี่ยไปให้อาจารย์สุรสิทธิ์ So my debt is not with Cavell, it's still with Pastor Surasit. ในกรณีนี้ผมก็ไม่ได้เป็นลูกหนี้ของคาเวลแต่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นลูกหนี้ของอาจารย์สุรสิทธิ์ So that's how Paul came into debt. และวิธีที่สองเนี่ยนี่คือวิธีที่เปาโลเนี่ยเป็นลูกหนี้ Jesus saved him, พระเยซูก็ช่วยให้รอด and Jesus told him, และพระเยซูก็สั่งว่า "I have given you something, เราได้มอบบางอย่างให้กับเจ้า and you now have to give it to the nations." แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าจะต้องเอาสิ่งเนี่ยไปให้กับประชาชาติ So that's how Paul came under debt to the Greeks and the non-Greeks. ด้วยเหตุนี้นะครับเปาโลก็เลยกลายเป็นหนี้ของทั้งคนกรีกและก็คนต่างชาติ In the same way, if Jesus has saved you, ในทำนองเดียวกันถ้าพวกเราแต่ละคนรับความรอดจากพระเยซู He didn't just save you for you to enjoy salvation and a ticket to heaven. พระเยซูช่วยแต่ละคนให้รอดนั้นไม่ใช่เพื่อเราจะชื่นชมยินดีนะครับกับความรอดแล้วก็ได้รับตั๋วหรือพาสปอร์ตเข้าสวรรค์ He saved you so that you would also take that message of salvation to others. คือพระองค์ช่วยเราให้รอดแล้วพระองค์ก็มอบหมายให้เรานำเอาข่าวดีเนี่ยไปบอกกับคนอื่น That's how the gospel works. และนั่นคือวิธีการที่ข่าวประเสริฐได้เผยแพร่ออกไป That's part of the good news. นั่นเป็นส่วนหนึ่งของข่าวดี Now, what is our now I want to talk about the mission of God, our part in the mission of God. ผมอยากจะพูดถึงการมีส่วนของเรานะครับในงานมิชชั่นหรืองานพันธกิจของพระเจ้า We used to say that we have a mission. เรามักจะพูดว่าเรามีงานพันธกิจ But if you look closely in the scriptures, actually God is the one that has the mission. แต่ถ้าเราพิจารณาพระคัมภีร์ให้ดีเนี่ยเราก็จะตระหนักว่าแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าต่างหากที่มีพันธกิจ He has given us the mission. แล้วพันธกิจของพระเจ้านี่พระองค์มอบหมายให้แก่เรา So we participate in His mission. เพราะฉะนั้นเราร่วมงานกับพระเจ้านะครับในพันธกิจของพระองค์ The mission of God started from the beginning. พันธกิจของพระเจ้าเริ่มตั้งแต่แรกปฐมกาล God's mission is to bring salvation to all nations so that people will worship Him and all will be under His rule. พันธกิจของพระเจ้าคือการที่ Under His rule. เราจะต้องนำคนทั้งหลายเนี่ยให้กลับมาหาพระเจ้านะแล้วก็มาอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ There's two parts to the mission of God. มีสองส่วนนะครับในพันธกิจของพระเจ้า One part is to redeem ส่วน people. ส่วนหนึ่งคือการไถ่ถอน And the other mission, the other part of His mission is to rule a kingdom over all the kingdoms of the world. อีกส่วนหนึ่งของพันธกิจของพระองค์คือการปกครองบรรดาประชาชาติในโลกนี้ You see, when Adam and Eve sinned, เมื่ออาดามกับเอวาทำบาป the relationship was broken. ความสัมพันธ์ก็ถูกทำลายไป
In order for that relationship to be restored, they need to be redeemed. การที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยถูกฟื้นกลับคืนดีนะครับมนุษย์จะต้องถูกไถ่ถอนออกมา When Adam and Eve sinned, the world fell under the rule of the enemy. เมื่ออาดัมเอวาทำบาปเนี่ยครับพงศ์พันธุ์มนุษย์เนี่ยก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของศัตรู So God's mission is to bring the kingdom of this world again under His kingdom. ก็พันธกิจของพระเจ้าก็คือว่านำอาณาจักรของโลกนี้กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า In Ephesians chapter 1, verse 9 and 10, ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ9ข้อ10 says, He made known to us the mystery of His will according to His good pleasure. ก็พระองค์สำแดงถึงน้ำพระทัยอันล้ำลึกของพระองค์นะครับตามชอบพระทัยของพระเจ้า which He purposed in Christ ซึ่งพระองค์ได้ตั้งพระประสงค์นี้ในพระเยซู to be put into effect when the times have reached their fulfillment. ที่จะทำให้มันสำเร็จในเวลาที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ To bring unity to all things in heaven and earth under Christ. นำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเป็นอันหนึ่งเดียวกันภายใต้การปกครองของพระเยซู So that's the mission of God. นั่นคือพันธกิจของพระเจ้า And God will fulfill His mission. แล้วก็พระเจ้าจะทำให้พันธกิจของพระองค์นั้นสำเร็จ That's why He sent Jesus. ด้วยนี้พระองค์จึงส่งพระเยซูมา And then Jesus said, As the Father has sent me, so I am sending you. และพระเยซูก็ตรัสกับสาวกว่าพระบิดาใช้เรามาฉันใดเราก็จะใช้ท่านทั้งหลายไป And เช่น I เดียว am กัน sending the Holy Spirit to go with you. และเราจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ไปกับท่านทั้งหลาย So you don't have to go alone. เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายไม่จำเป็นต้องไปโดยลำพัง And we know the Great Commission. และเราก็รู้ถึงเขาเรียกพระมหาบัญชา After Jesus died and was raised, หลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ He was able to say, All authority in heaven and earth has been given to Him. พระองค์ก็ตรัสว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในโลกนี้ก็ดีมอบไว้กับพระองค์แล้ว And He told us, Go therefore and make disciples of all nations. และพระองค์ก็สั่งเราบอกเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกและสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก So that's our part of God's mission. นั่นเป็นส่วนของเราที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันนะครับในงานพันธกิจของพระเจ้า So the Christian mission is to advance the gospel. เพราะฉะนั้นพันธกิจของคริสเตียนนะครับเราจะต้องเผยแพร่ข่าวประเสริฐ Now we advance the gospel in two ways. เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยในสองวิธี We proclaim the gospel using words. เราเผยแพร่โดยผ่านถ้อยคำนะครับเราประกาศเป็นคำพูด And we promote the gospel using demonstrating the gospel. และเราสำแดงข่าวประเสริฐเนี่ยโดยผ่านทางการประพฤติปฏิบัติหรือการแสดงออก Let me talk about those two for a moment. ก็จะอธิบายรายละเอียดสักครู่หนึ่ง So the gospel is advanced by those who preach it and teach it. ข่าวประเสริฐจะแพร่ไปโดยคนที่ประกาศคนที่สั่งสอน When we think about preaching and teaching, people are using words. เมื่อเราพูดถึงการสอนการประกาศเนี่ยก็คือการใช้คำพูดการใช้ถ้อยคำ They're explaining, they're teaching. เป็นการสอนเป็นการอธิบาย They're describing what happened. คืออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น They're telling what God has done through Jesus Christ. กำลังบอกว่าพระเจ้าได้ทำผ่านพระเยซูนี่อะไรบ้าง Another way of proclaiming the gospel using words is when we give people answers for their questions. อีกทางหนึ่งนะครับที่เราจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐโดยทางคำพูดก็คือการที่เราตอบคำถามของคนที่มาถามเรา When we have conversations with them. เมื่อเราได้สนทนากับเขา Many times we have an opportunity in the world. People ask, "Why do you do this? Why do you believe that?" คือหลายครั้งนะครับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็มาถามเราว่าทำไมเราทำแบบนี้ทำไมเราเชื่อแบบนี้ And we can answer their questions. เราก็ตอบคำถามพวกเขา That's why the Apostle Peter says, "Always
be prepared to give an answer. เพราะฉะนั้นเปโตรก็หนุนใจเราคริสเตียนว่าให้เตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะให้คำตอบ And give this answer with gentleness and respect. แล้วก็เวลาตอบเนี่ยก็ตอบด้วยความอ่อนสุภาพด้วยการให้เกียรติแก่คนที่ถาม Paul says to the Colossians, let your conversation always be full of grace. แล้วเปาโลก็หนุนใจคริสเตียนโคโลสีว่าให้คำพูดของท่านเนี่ยเป็นคำพูดที่เจือด้วยรสชาติที่ดี So that you may always you may know how to answer everyone. เพื่อจะสามารถตอบทุกคนได้ So this is proclaiming the gospel using words. ทั้งหมดนี้คือการประกาศการเผยแพร่ข่าวประเสริฐโดยใช้ถ้อยคำ But then we also must promote the gospel by means of demonstration. แต่อีกด้านหนึ่งคือว่าเราต้องแสดงข่าวประเสริฐออกมาโดยการปฏิบัตินะการลงมือกระทำ We might not be among those who go to all the nations and to teach all the people everything Jesus commanded. เราอาจจะไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่ออกเดินทางไปทั่วโลกไปสั่งสอนไปประกาศกับคนชาติต่างๆเรื่องของพระเยซู But we all promote the gospel แต่เราทุกคนสนับสนุนนะครับโปรโมทคือสนับสนุนข่าวประเสริฐ through our prayers โดยผ่านทางคำอธิษฐาน and many different ways which I list. แล้วก็ทางอื่นๆอีกหลายทางด้วยกัน We all share in the Great Commission. เราทุกคนต่างก็มีส่วนในพระมหาบัญชา We promote the gospel through our passionate worship. แล้วก็เราก็เรียกส่งเสริมข่าวประเสริฐนะครับโดยผ่านทางการนมัสการของเรา You know, in church on Sunday or in different places when we worship, ในโบสถ์วันอาทิตย์นะครับหรือในที่อื่นๆวันอาทิตย์เมื่อเรานมัสการ it's possible that people around us hear. ก็เป็นไปได้ที่คนที่อยู่รอบๆที่เรานมัสการเนี่ยจะได้ยิน We are worshiping God. เรากำลังนมัสการพระเจ้า God is our audience. แล้วก็พระเจ้ากำลังฟังเรา We're not performing for people. เราไม่ได้นมัสการเพื่อคนที่อยู่รอบๆเรา But people hear. แต่คนอื่นๆเนี่ยเขาได้ยิน And they are impacted by our passionate worship. แล้วก็เขาก็ประทับใจหรือว่าเขาได้รับผลกระทบจากการนมัสการที่มีชีวิตชีวาของเรา When we pray, เมื่อเราอธิษฐาน when we pray for others, when we pray or have a life of prayer, we are promoting the gospel. เมื่อเราอธิษฐานลำพังหรือมาร่วมใจอธิษฐานด้วยกันเนี่ยเรากำลังส่งเสริมข่าวประเสริฐ Because we pray as Jesus taught us to pray. เพราะเราอธิษฐานตามที่พระเยซูสอน Your kingdom come. ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ Your will be done on earth as it is in heaven. ขอให้น้ำพระทัยพระองค์สำเร็จบนโลกนี้เหมือนสำเร็จในสวรรค์ We are promoting the gospel through our prayers. เรากำลังส่งเสริมข่าวประเสริฐผ่านคำอธิษฐานเรา We promote the gospel by creating welcoming environments. เราส่งเสริมข่าวประเสริฐโดยสร้างบรรยากาศที่ยินดีต้อนรับคนใหม่ๆเข้ามา One of the things when I was pastoring the church in Vancouver, มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เมื่อผมเป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่แวนคูเวอร์ I tried to encourage the board to spend a little bit of money to paint the church, to put a new floor in. ผมก็พยายามหนุนใจกรรมการโบสถ์นะครับว่าให้จัดงบประมาณเพื่อจะทาสีโบสถ์นะครับเพื่อจะปูแค่เปลี่ยนพรมนะที่พื้นใหม่ To provide safe parking for the vehicles. แล้วก็จัดที่จอดรถที่ดีๆให้นะฮะ And some of our people came to paint the church. ก็สมาชิกเราก็บางคนก็สละเวลามาทาสีโบสถ์ And then when I saw them do that, เพราะผมเห็นพวกเขาทำแบบนั้น I said, you know, you are promoting the gospel. ผมก็บอกว่าพวกคุณกำลังส่งเสริมข่าวประเสริฐ Because you are creating a welcoming environment. เพราะว่าพวกคุณกำลังสร้างบรรยากาศที่ยินดีต้อนรับคนเข้ามา People will come and they want to be there because it's a pleasant place to be. คนก็อยากจะมาเยี่ยมนะครับอยากจะเข้ามาเพราะดูแล้วมันรู้สึกว่าสะอาดแล้วก็เป็นที่ที่น่าจะเข้ามาดู And they will hear the good news. แล้วเขาจะได้ยินข่าวประเสริฐ
They will see how we love one another, เขาก็จะเห็นถึงความรักที่เราแสดงออกต่อกัน and they will be able to respond to the gospel. แล้วเขาก็จะเปิดใจให้กับข่าวประเสริฐ We promote the gospel when we do acts of kindness. เราก็ส่งเสริมข่าวประเสริฐนะครับเมื่อเราช่วยเหลือคนยากจนคนเดือดร้อน The scripture, Peter was saying, Jesus went about doing good works. เปโตรก็ประกาศว่าพระเยซูเสด็จไปตามที่ต่างๆแล้วก็ไปประกอบการดี Jesus got a reputation for doing good works. และพระเยซูก็มีชื่อเสียงในเรื่องการทำดีการช่วยเหลือ He was ประ kind ชา to ชน people. พระองค์แสดงความเมตตาต่อผู้คน But those good works also included signs and wonders. และการดีที่พระองค์ทำนั้นรวมหมายสำคัญและการอัศจรรย์ด้วย And so we also promote the gospel when we do signs and wonders, as the apostles did. เมื่อเราทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์เนี่ยเรากำลังส่งเสริมข่าวประเสริฐ We promote the gospel when we live holy and godly lives. แล้วก็เราส่งเสริมข่าวประเสริฐนะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และชอบธรรม We promote the gospel when we help the poor. เราส่งเสริมข่าวประเสริฐเมื่อเราช่วยคนจน We promote the gospel when we love one another. เราส่งเสริมข่าวประเสริฐเมื่อเรารักซึ่งกันและกัน So the main reason the church exists is to advance the gospel of Jesus Christ. วัตถุประสงค์หลักนะครับที่คริสตจักรดำรงอยู่เนี่ยก็คือเพื่อจะให้ข่าวประเสริฐได้เผยแพร่ออกไป The main reason your church exists in your neighborhood is to advance the gospel where you are. วัตถุประสงค์หลักที่คริสตจักรที่คุณอยู่ตั้งอยู่ในชุมชนนั้นน่ะก็เพื่อที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปในชุมชนนั้น Our motivation for advancing the gospel is not just our compassion for reaching people. แรงจูงใจของเราในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะให้มวลชนทั้งหลายได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐ Our motivation is also because God has commanded people everywhere to repent. แต่แรงจูงใจของเราในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐเพราะว่าพระเจ้าได้สั่งแล้วว่าให้คนทุกหนทุกแห่งกลับใจใหม่ God is on a mission พระเจ้ากำลังทำพันธกิจของพระองค์ to redeem people. เพื่อจะไถ่ผู้คน God is on a mission to rule the earth และพระเจ้ามีพันธกิจที่จะมาปกครองโลกนี้ in truth and righteousness. ในความจริงและในความชอบธรรม God is moving towards what we read about in the book of Revelation. พระเจ้ากำลังขับเคลื่อนโลกนี้ไปสู่วาระสุดท้ายที่บันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์ He will reign forever and ever. พระองค์จะปกครองชั่วนิรันดร์ And when we advance the gospel, และเมื่อเราเผยแพร่ข่าวประเสริฐ we are participating in that mission. เรากำลังมีส่วนร่วมในพันธกิจนั้น Now, to advance the gospel, words that speak about Jesus' life, death, and resurrection are necessary. เมื่อเราเผยแพร่ข่าวประเสริฐนะครับถ้อยคำที่เรากล่าวถึงชีวิตพระเยซูการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์เนี่ยเป็นความจริงที่จำเป็นต้องประกาศ The purpose of good works is to make the gospel credible and attractive and ultimately to glorify God. จุดประสงค์ของการที่พวกเราทำการดีเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการถวายเกียรติให้กับพระเจ้าด้วย So let's put the two things together now. เราเอาสองอย่างนี้มาผสมผสานเข้าด้วยกัน The changing world and the unchanging gospel. คือโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงและข่าวประเสริฐที่ไม่เปลี่ยนแปลง How can we lead people effectively toward fulfilling the mission of God in a changing world? เราจะนำผู้คนเนี่ยครับเข้ามาอยู่ในพันธกิจของพระเจ้านะอย่างเกิดผลได้อย่างไรในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง So we won't do this now, but I'm going to explain it now. เดี๋ยวจะอธิบายนะครับเรื่องนี้ We will do this after lunch.
แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานชิ้นใหม่ให้เราทำนะครับซึ่งจะทำหลังจากที่เราอิ่มท้องจากอาหารเที่ยงแล้ว You made a list of the changes. เมื่อกี้นี้นะครับ assignment อันแรกนะครับงานแรกที่จะทำเราได้ลิสต์รายการนะครับว่าโลกเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรบ้าง Now those changes you wrote about, now you want to ask the question, how do we respond to these changes and most effectively advance the gospel in our context? ต่อไปก็จะมีเราจะต้องตอบคำถามว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ที่เราลิสต์ออกมาเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับที่จะให้การเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยมันเกิดผลได้มากที่สุดในบริบทของการเปลี่ยนแปลงที่เราอยู่นั้น That's why I had you write on one side. เพราะฉะนั้นจึงให้เราเขียนในฝั่งซ้ายนะครับว่ามีการเปลี่ยน So แปลง on อะไร the บ้าง other side, you write, and if possible, correspondingly to the changes, how that affects the gospel, how we need to do this. แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำงานอีกอันหนึ่งคือทางช่องว่างทางขวามือเนี่ยให้มันเรียงในระนาบเดียวกันนะครับเราการเปลี่ยนแปลงที่เราลิสต์มาเนี่ยเราจะจัดการกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไรที่จะทำให้การเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยได้เกิดผลได้มากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ You see, the world is changing. โลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลง The world has always been changing. และมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ The world has been changing from the time of Christ until now. โลกก็เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เวลาสมัยพระเยซูคริสต์เจ้าจนถึงเดี๋ยวนี้ There's always been changes. เปลี่ยนตลอดเวลา But the gospel has not changed. แต่ข่าวประเสริฐไม่เปลี่ยน The mission has not changed. พันธกิจก็ไม่เปลี่ยน Sometimes we have been distracted by the changes. แต่บางครั้งนะครับเราถูกดึงดูดนะครับไปจดจ่อสนใจกับการเปลี่ยนแปลง And the reason for this seminar and workshop is to help us to focus back on the mission and in spite of the changes and maybe use some of those changes to fulfill the mission. การสัมมนานี้ครับก็ต้องการดึงความสนใจเราเนี่ยให้มาจดจ่ออยู่กับข่าวประเสริฐนะครับแล้วก็คิดว่าเราจะทำให้ข่าวประเสริฐเนี่ยมันเผยแพร่ออกไปได้อย่างเกิดผลได้อย่างไรในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น The gospel hasn't changed. Our mission hasn't changed. ข่าวประเสริฐไม่เปลี่ยนพันธกิจที่พระเจ้าให้เราทำร่วมกับพระองค์ก็ไม่เปลี่ยน Even though the world has changed. ถึงแม้ว่าโลกเปลี่ยนตลอดเวลา And we ourselves change. และพวกเราก็เปลี่ยนทุกวันอย่างน้อยก็แก่ลงทุกวันนะ I used to have much more energy. ผมเคยมีพลังมากกว่านี้มีทุก Yeah. Now we are sitting instead of ตอนนี้เรานั่งนะครับทั้งคู่กันนั่ง walking around. ไม่ได้เดินนะ That's because of changes. เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกาย So just keep that in mind. เพราะฉะนั้นเราคิดถึงที่เมื่อกี้อธิบายไปนะครับ And I'm going to move to talk about some biblical pictures of change. ก็จะไปสู่อีกหัวข้อหนึ่งนะครับคือภาพในพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง You are probably familiar with those pictures. พวกเราอาจจะคุ้นเคยกับภาพเหล่านั้นที่มีที่บรรยายในพระคัมภีร์ But we'll talk about them in light of what we are trying to achieve today and tomorrow. เราก็จะอธิบายนะครับถึงสิ่งที่เราอยากจะให้สำเร็จในวันนี้และพรุ่งนี้ So one of the pictures is the picture of Moses transitioning the people from slavery in Egypt
to freedom in the promised land. ภาพหนึ่งนะครับก็คือโมเสสนำประชาชนเปลี่ยนผ่านจากสภาวะการเป็นทาสในอียิปต์ไปสู่การเป็นเสรีชนในแผ่นดินแห่งพระสัญญา So how did the Israelites get into Egypt? ชนชาติอิสราเอลเนี่ยเข้าไปอยู่ในอียิปต์ได้อย่างไร They came into Egypt through Joseph. เขาเข้าไปอยู่ในอียิปต์ได้โดยผ่านโยเซฟ Now Joseph went through many changes in his journey to Egypt. โยเซฟก็พบการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในอียิปต์ He was sold as a slave. ถูกขายไปเป็นทาส Then he was a servant in the household of Potiphar. แล้วไปเป็นคนใช้อยู่ในบ้านโปติฟา Then he became a prisoner. สุดท้ายไปเป็นนักโทษ God was with him. พระเจ้าอยู่กับเขา Suddenly he became the prime minister of Egypt. แล้วก็ฉับพลันเขาก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรีอียิปต์นะครับ It was God's plan นั่นเป็นแผนการของพระเจ้า because as Joseph said later on to his brothers, he says, God, you meant it for evil. God meant it for good. เหมือนโยเซฟพูดกับพวกพี่ๆเขาบอกอย่ากลัวเลยพวกพี่ขายฉันให้เป็นทาสนะเพื่อจะทำร้ายฉันแต่ว่าพระเจ้าทำให้กลายเป็นผลดี Because God wanted to save you and many people from this famine. เพราะว่าพระเจ้าต้องการช่วยพวกพี่ๆและประชาชาติอีกมากมายให้พ้นจากการกันดารอาหารครั้งใหญ่ And so all the Israelites, the whole family of Jacob, moved to Egypt. เพราะฉะนั้นลูกหลานของยาโคบทั้งหมดนะครับก็อพยพย้ายเข้าไปอยู่ในอียิปต์ They were there several hundred years. ไปอยู่ที่นั่นหลายร้อยปี And things changed. แล้วเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไป One of the things that changed สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับ was there came a Pharaoh came into power who did not know Joseph. ก็คือมีฟาโรห์นะมีอีกราชวงศ์หนึ่งขึ้นมาซึ่งไม่รู้จักโยเซฟ So that was one change. นั่นคือการเปลี่ยนแปลงอันหนึ่ง The other change was God was blessing the Israelites that they multiplied until they became a threat to this Pharaoh. ก็อีกอย่างหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงคือว่าอิสราเอลเนี่ยลูกดกมากคลอดกันเป็นโหลๆเลยนะจนกระทั่งทำให้ฟาโรห์องค์นี้เนี่ยรู้สึกกลัวหวั่นเกรงต่อประชากรอิสราเอลซึ่งมีจำนวนมาก So they made them into slaves. ก็เลยบังคับพวกเขาให้เป็นทาส Now, this is how they got to Egypt. This is how they became slaves. นี่คือคำอธิบายว่าเขาเข้าไปอยู่ในอียิปต์ได้อย่างไรเขาไปกลายเป็นทาสได้อย่างไร And in the midst of their slavery, แล้วก็ในชีวิตที่เป็นทาสนั่นเอง they cried out to the Lord. เขาก็ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า It was painful to be a slave. มันทุกข์ลำบากมากเหลือเกินนะครับในการเป็นทาสเนี่ย Now, God had a plan from the beginning พระเจ้ามีแผนการตั้งแต่แรก because He had told Abraham, I'm going to give you a land. เพราะพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมไว้นานแล้วบอกว่าจะมอบดินแดนนี้ให้ But Abraham was just a small group of people, a small family, his wife and Isaac. ตอนนั้นอับราฮัมก็เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับมีตัวเขามีซารามีอิสอัค And the household of servants. แล้วก็มีคนใช้นะครับจำนวนเป็นร้อยเหมือน And กัน God had promised He would give Abraham the land of Canaan. และพระเจ้าสัญญาว่าจะยกดินแดนคานาอันนี้ให้กับอับราฮัม So how is God going to get the people from Egypt back to Canaan? เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะเคลื่อนย้ายประชากรอิสราเอลจากอียิปต์ไปอยู่ในคานาอันได้อย่างไร If they were living a good life, ถ้าหากว่าตอนนั้นอิสราเอลนะครับอยู่อย่างสุขสบายนอนตีพุงกินข้าวทุกมื้อนะครับอิ่มสบาย a comfortable life, ชีวิตที่สุขสบายมาก they would never want to go back to Canaan. ๆเขาก็ไม่อยากจะออกจากอียิปต์ไปอยู่ที่คานาอันแน่นอน So God allowed them to become slaves. พระเจ้าเลยอนุญาตให้เขาตกระกำลำบากเป็นทาส And in their slavery they cried out to God.
พอเขาลำบากมากๆเขาก็ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า God called Moses. พระเจ้าเรียกโมเสส I want you to take the people to the promised land. บอกว่าให้ไปนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ไปอยู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา We sometimes think that Moses was such a great leader, บางทีเราคิดว่าโมเสสเนี่ยเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ but he actually didn't want to be a leader. จริงๆโมเสสไม่อยากเป็นผู้นำเลย He said, "Send somebody else." โมเสสบอกข้าพงอยู่ที่นี่ขอใช้คนอื่นเถอะนะ But God wanted Moses, แต่พระเจ้าเลือกโมเสส and so he finally obeyed, สุดท้ายโมเสสก็เชื่อฟัง because God said, "I will be with you." เพราะพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเขา And so Moses went to Egypt, โมเสสก็เลยเดินทางกลับมาที่ told the elders of Israel, มาพูดกับพวกผู้ใหญ่ผู้อาวุโสของอิสราเอล God has sent me to take you out of Egypt. พระเจ้าส่งผมมานะมานำพวกคุณเนี่ยออกจากอียิปต์ And they didn't know how that would happen. พวกเขาฟังเสร็จก็ยังไม่รู้ว่าโมเสสจะใช้วิธีไหน So Moses did the miracle of throwing the staff on the ground. It became a snake. โมเสสก็เอาไม้เท้าโยนไปที่พื้นมันก็กลายเป็นงู And he picked it up again, and it became a staff again. แล้วจับที่หางก็กลายเป็นไม้เท้าอีก So there was a miraculous sign that they said, "Oh, maybe God is with this Moses. พอเห็นการอัศจรรย์แบบนี้เขาก็เริ่มเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับโมเสสนะ Maybe God is answering our prayers." บางทีพระเจ้าฟังคำอธิษฐานและกำลังตอบเรา So they liked the idea, เขาก็เลยยอมรับความคิดนี้ because Moses painted a picture for them, เพราะว่าโมเสสก็อธิบายภาพให้เขาเห็น a picture of words, โดยใช้คำพูด a land flowing with milk and honey. เป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม Otherwise, they wouldn't want to change where they are. ถ้ามันไม่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนสถานะ There's a good lesson in here. If you are going to lead change, you need to paint a picture of a future that is better than what people are experiencing now. นี่เป็นบทเรียนนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำคุณอยากจะนำผู้คนให้ออกจากสถานภาพปัจจุบันเนี่ยไปสู่อีกสถานภาพหนึ่ง คุณจะต้องบรรยายนะฮะบรรยายจนกระทั่งคนที่ฟังเนี่ยก้นร้อนเลยนั่งต่อไปไม่ได้ อยากจะลุกขึ้นแล้วก็เดินตามคุณไปที่นั่น So every Israelite had the picture, land flowing with milk and honey. พอฟังโมเสสบรรยายทุกคนก็จินตนาการในสมองเลยว่าแผ่นดินแห่งความอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม Yeah, let's go there. มันคงจะยอดเยี่ยมมากเราไปที่นั่นกันเถอะ And then Moses went to Pharaoh and said, "God says, let my people go." แล้วโมเสสก็ไปเฝ้าฟาโรห์แล้วบอกพระเจ้าตรัสว่าให้ประชากรของพระองค์ไป Who is the Lord that I should obey him? ฟาโรห์บอกพระนี่เป็นพระองค์ไหนกันแน่ที่จะต้องเชื่อฟังเนี่ย See, Pharaoh didn't like this change เพราะฟาโรห์ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง because he was going to lose a large labor force. เพราะถ้าปล่อยอิสราเอลไปเนี่ยโอ้โหกำลังแรงงานเนี่ยครับของคนงานเนี่ยจะสูญหายไปหลายแสนคน Who will do the work แล้วงานของพวกคนงานเหล่านี้ใครจะมาทำ if these Israelites go? ถ้าปล่อยให้พวกอิสราเอลไปกันหมด So he said, it seems like these Israelites, they have too much time on their hands. ฟาโรห์ก็เลยบอกไอ้พวกนี้มันอยากจะไปโน่นไปนี่แสดงว่าว่างงานมากเกินไปนะเลยคิดฟุ้งซ่าน Because they're dreaming about going somewhere to a land flowing with milk and honey. เพราะว่าเขาใฝ่ฝันว่าเขาจะไปในดินแดนที่มีน้ำผึ้งน้ำนมเยอะแยะ We need to give them more work so they won't dream anymore. เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มงานให้มากขึ้น เพื่อเขาจะไม่มีเวลานั่งฝันกลางวัน And so they said, you have to produce the same amount of bricks, but you have to bring your own materials, your own straw. ก็เลยออกคำสั่งว่าต่อไปนี้ไม่มีการจัดหาฟางให้แล้ว พวกเขาต้องไปหาฟางมาเอง แล้วก็มาทำอิฐและจำนวนอิฐก็ต้องไม่ลดลงเท่าเดิมต้องเท่าเดิม Then it became painful for them. ก็ทำให้เขาเนี่ยทุกข์หนักกว่าเดิมอีก And they started to blame Moses. ก็เลยบ่นว่าโมเสส We were doing okay until you came. ที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าลำบากแต่ก็
เมื่อท่านมาหาเราเนี่ยมาเพิ่มความลำบากให้เรามากกว่าเดิมอีก Now they didn't want to go. เดี๋ยวนี้เขาไม่อยากไปแล้วไม่อยากไปคานาอันแล้ว When we're leading change, very often after we paint the picture and begin to take the first steps, it gets difficult. เมื่อเราจะนำการเปลี่ยนแปลงมานะครับบางครั้งก้าวแรกเนี่ยมันก็ยากนะครับเราจะต้องวาดภาพใหม่นะครับให้คนที่เรากำลังนำเขาเนี่ยได้เห็น And so there was resistance to change คือมีการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง until the pain to stay was greater than the pain to go. มันการต่อต้านเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะลดลงถ้าหากว่าการอยู่ที่เดิมมันเจ็บปวดยิ่งกว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่ที่ใหม่นะเขาจะเลิกต่อต้านการเปลี่ยนแปลง Now we know how God was sending the plagues to make sure Pharaoh would send the people. แล้วพระเจ้าก็บังคับฟาโรห์โดยส่งภัยพิบัตินะครับอันแล้วอันเล่านะครับมาสู่อียิปต์ Because the Egyptians had to agree to this change. คือชาวอียิปต์ในที่สุดต้องเห็นด้วยกับยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ And they had to realize that it's better they let the people go. แล้วในที่สุดอียิปต์ก็มาถึงจุดที่คิดว่าความเจ็บปวดในการให้อิสราเอลไปเนี่ยมันคงน้อยกว่าให้อิสราเอลอยู่แล้วก็เจอภัยพิบัติลูกแล้วลูกเล่ามันทรมานเหลือเกิน And so this is how God moved the people. นี่คือวิธีที่พระเจ้านะครับนำนะฮะก็คือให้ความเจ็บปวดเกิดขึ้นจนเหลือที่จะทนได้นะครับ But the change was not just to get out of Egypt. การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เอาพวกอิสราเอลออกจากอียิปต์เท่านั้น There was a wilderness between Egypt and the promised land. คือโมเสสไม่ได้ไปบรรยายนะครับว่าระหว่างอียิปต์กับแผ่นดินคานาอันเนี่ยมันมีทะเลทรายนะครับถิ่นทุรกันดาร So the change took place in stages. เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นระยะ It didn't happen all at once. มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันในพริบตาเดียว So the first change was from Egypt into the wilderness. การเปลี่ยนแปลงอันแรกก็คือออกจากอียิปต์เข้าแผ่นดินเข้าถิ่นทุรกันดาร From slavery into freedom. จากการเป็นทาสไปสู่การเป็นอิสระ Now what to do with the freedom? ตอนนี้เป็นอิสระแล้วจะทำไงต่อไปดี What are they going to eat? เขาจะเอาอะไรกิน Of course, God provided the manna, พระเจ้าก็เตรียมมานาให้ but they complained. แต่เขาก็บ่น When we were back in Egypt, we had better food. เมื่อเรายังอยู่อียิปต์เนี่ยเรามีอาหารดีกว่านี้ There's no meat. อยู่ที่นี่ไม่มีเนื้อเลย God provided that. พระเจ้าก็ให้เนื้อครับ God provided water. พระเจ้าเตรียมน้ำให้เขา But this was all part of the learning process. นี่คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ So that they would now learn to depend on God. คือเขาจะได้เรียนรู้ในการพึ่งพาพระเจ้า And then in the wilderness, God took them through an instruction period through Moses to help them to know who He was. แล้วก็ในถิ่นทุรกันดารนั่นเองพระเจ้าก็ให้โมเสสสอนประชาชนรู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร They're no longer slaves, พวกเขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไป but they need to worship God in the right way. แต่เขาต้องเรียนรู้จากนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องถูกวิธี And so the law was given. พระบัญญัติก็เลยเกิดขึ้นนะครับพระเจ้า The ให้พระ Ten บัญญัติ Commandments were given. บัญญัติ10ประการก็พระเจ้าก็ให้ And ผ่านโมเสส if ไป you ถึงประชา read ชน through the books of Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, there were many instructions given. ถ้าเราอ่านหนังสืออพยพนะครับในวินิติกนาวิถีธรรมบัญญัติเฉลยธรรมบัญญัติก็จะมีคำสอนมีบทบัญญัติเยอะแยะอยู่ในนั้น So they lived a certain way in the wilderness.
เขาก็ใช้ชีวิตอยู่นะครับในรูปแบบหนึ่งในขณะที่เดินทางในถิ่นทุรกันดาร But while they were in the wilderness, they also received instructions as to how they are going to live when they come to the promised land. แล้วก็ขณะที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับการเตรียมให้เข้าใจให้มีความรู้ว่าเมื่อเขาเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาแล้วเนี่ยเขาควรจะใช้ชีวิตยังไง So we see the stages. เมื่อเราจะเห็นถึงแต่ละระยะนะครับของการเปลี่ยนแปลง Moses was given. Moses told or God gave the people Moses as a shepherd to walk them through this change. พระเจ้าก็ให้โมเสสเป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะนะครับที่เอาชนชาติอิสราเอลที่เป็นฝูงแกะของพระเจ้าเนี่ยนำพวกเขาผ่านการเปลี่ยนแปลงในแต่ละระยะต่างๆเหล่านี้ And God has given your people you as a shepherd to guide them through the changes. ทำนองเดียวกันพระเจ้าก็ให้พวกคุณนะครับศิษยาภิบาลผู้นำคริสตจักรเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะนะที่จะนำสมาชิกที่เป็นเหมือนฝูงแกะของพระเจ้าเนี่ยผ่านการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น As a pastor, ในฐานะเป็นศิบาล you are the shepherd of the people. คุณก็เป็นผู้เลี้ยงแกะของคือพวกสมาชิก Together with your people, you are experiencing many changes. แล้วก็ร่วมกับสมาชิกในคริสตจักรของคุณเนี่ยคุณก็มีประสบการณ์กับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง And God helps the shepherd to guide the people. และพระเจ้าจะช่วยผู้เลี้ยงเนี่ยให้เป็นไกด์นำทางฝูงแกะไปได้ You know, Moses, he was trying to do everything himself. โมเสสเขาก็พยายามเป็นซูเปอร์แมนนะครับทำทุกอย่างคนเดียวนะด้วยตัวเขาเอง And then finally his father-in-law said, what you're doing is not good. สุดท้ายพ่อตาเขามาสังเกตลูกเขยทำงานแบบนี้บอกไอ้ที่ทำเนี่ยมันไม่ดี And so Moses realized he needed to develop other leaders to help him. ในที่สุดโมเสสก็ตระหนักว่าเขาจะต้องพัฒนาคนอื่นมาเป็นผู้นำที่จะมาแบ่งเบาภาระของเขา And so this was also part of the change. นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง The change required different systems, different structures. การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างด้วย Let's jump ahead to another change. เรามาดูนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะหลังจากนั้น So the nation of Israel was in the land. ก็นี่เป็นตอนที่พวกอิสราเอลเนี่ยเข้ามาอยู่ในคานาอันแล้ว And there were judges ก็มียุคผู้วินิจฉัย who were ruling the people. ก็ขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำนะครับปกครองดูแลประชาชน And that seemed to work only once in a while. แต่ว่าระบบเนี่ยดูเหมือนว่ามันได้ผลเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเอง Now Samuel was one of the last judges or the last judge. แล้วก็ซามูเอลเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัยคนสุดท้าย He was a prophet of God. เป็นผู้เผยชนะของพระเจ้า And the people realized that Samuel's sons were not going to be good leaders. แล้วก็คนก็เลยสังเกตดูลูกชายของซามูเอลเนี่ยไม่เหมือนพ่อนะเป็นลูกไม้หล่นไกลต้นมากนะฮะก็เลยไม่ยอมรับคิดว่าลูกซามูเอลเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ And so the elders were looking around and saying, you know, this isn't working. แล้วก็พวกผู้ใหญ่ของประชาชนเนี่ยมองแล้วบอกว่าระบบแบบนี้เนี่ยมันต่อไปคงไม่ไหวนะมันไม่ได้ผล They saw the other nations. เขาก็มองไปดูประเทศที่อยู่รอบๆอิสราเอล And they said, you know, those nations have kings. เขาก็ดูประเทศที่อยู่รอบๆบอกว่าทุกประเทศนะที่อยู่ร And อบๆเราเนี่ยมี those กษัตริย์ kings lead their people into battle. แล้วก็กษัตริย์เนี่ยก็นำกองทัพไปลบฆ่าศึก So here God is our king. แล้วพวกเราเนี่ยมีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ But he's not helping us. แต่ดูเหมือนพระเจ้าเนี่ยรู้สึกอดทนนานเหลือเกินอยู่เฉยๆไม่ช่วยอะไรเราเลย We can't depend on God. เพราะฉะนั้นเราไปพึ่งอาศัยพระองค์เนี่ยคงไม่ไหวอ่ะ Actually, they got it wrong.
เขามองพระเจ้าผิดไป God couldn't depend on them. จริงๆแล้วพระเจ้าพึ่งพาพวกเขาไม่ได้ Because as long as they were obeying God, God was with them. เพราะว่าในนั้นบอกเลยเมื่อเขากลับใจเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็อยู่เขาและไถ่เขา But when they were disobeying God and following other gods, then God withdrew himself. แต่เมื่อเขาไปไหว้รูปเคารพนะไม่นมัสการพระเจ้าพระเจ้าก็ถอนตัวออกจากพวกเขา We can't control a king like that. พวกประชาชนบอกโอ้โหพระองค์นี่เข้าออกนี่เราควบคุมลำบากจริงนะ We want a เป็น king. กษัตริย์ที่เราควบคุมไม่ได้เลย We want a king who we can see. เราอยากจะได้กษัตริย์ที่เรามองเห็นได้ Someone who he can tell us to fight our battles for us. แล้วก็บางคนที่จะพูดกับเราและออกคำสั่งให้เราเนี่ยไปออกศึกสงคราม Whether we obey or not. ไม่ว่าเราจะเชื่อฟังกษัตริย์หรือไม่เชื่อฟังก็ตาม So Samuel, when he heard this, the elders came to Samuel and said, "Give us a king." เพราะฉะนั้นพวกผู้นำประชาชนก็มาหาซามูเอลแล้วก็เรียกร้องว่าเนี่ยแต่งตั้งกษัตริย์ให้กับพวกเราด้วย You see, until now, the idea that Israel had, the understanding was, is God is king. คือก่อนจะมีกษัตริย์องค์แรกเนี่ยพวกอิสราเอลต่างๆทุกคนเข้าใจว่ากษัตริย์ของเขาเนี่ยคือพระเจ้า Because once they tried to make Gideon the king. มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาพยายามจะแต่งตั้งให้กิเดโอนเนี่ยเป็นกษัตริย์ And Gideon said, "No, I am not going to be your king, neither my sons after me." กิเดโอนบอกไม่ผมจะไม่เป็นกษัตริย์ของพวกคุณหรือลูกชายของผมก็ไม่เป็นกษัตริย์ God is our king. เพราะพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเรา So that is a theocracy. นั่นก็คือสังเกตได้ว่า theocracy หมายถึงว่าพระเจ้าเป็นกษัตริย์ So God was not, it displeased Samuel and he prayed to the Lord. ซามูเอลได้ยินคำขอของประชาชนก็ไม่พอใจนะก็เลยมาอธิษฐานกับพระเจ้า God was not surprised. พระเจ้าก็ไม่ได้แปลกใจ He knew the hearts of the people. เพราะพระเจ้ารู้หัวใจของ And ผู้ he คน told Samuel, just go with it. แล้วก็พระเจ้าก็บอกซามูเอลว่างั้นก็ทำตามที่ประชาชนต้องการ But tell them there's going to come changes. แต่บอกเลยว่าถ้าตั้งมนุษย์เป็นกษัตริย์เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ And Samuel spent time telling them, when you get a king, this is how it's going to be now. แล้วซามูเอลก็จะบอกประชาชนว่าถ้าตั้งมนุษย์เป็นกษัตริย์นะต่อไปนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น Here's the changes that are coming. การเปลี่ยนแปลงจะตามมา He will take your sons. เพราะว่ากษัตริย์นี้จะไปเกณฑ์ลูกชายของพวกท่านทั้งหลาย And they will serve him with chariots and horses. แล้วก็มาเป็นทหารนะครับทหารม้ามาเป็นข้าราชการให้กับกษัตริย์ He'll take your daughters to be the cooks. แล้วก็จะไปเอาลูกสาวของท่านทั้งหลายเนี่ยมาทำอาหารในวัง He will take the best of your fields. แล้วก็จะเอาเก็บเกี่ยวผลที่ดีที่สุดเนี่ยมาจากไร่นาของพวกท่าน So if you're asking for a king, be expecting that there's going to be some changes. ถ้าต้องการจะมีกษัตริย์นะที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็เตรียมจ่ายภาษีนะครับแล้วก็And so, ให้ลูกหลานเนี่ยไปรับใช้ข้าราชการ so we know the story how Samuel anointed Saul and then later David. แล้วก็พบต่อมาซามูเอลก็เจิมซาอูลและกษัตริย์องค์ที่สองก็คือดาวิด So that represents change. There's some changes that have taken place in Israel. นั่นก็นำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับอิสราเอล In the Bible, there's other changes, and we're not going to spend much time on them. But when Jesus came, ก็พระคัมภีร์ก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะไม่ใช้เวลามากนักคือเมื่อพระเยซูเสด็จมา that was the biggest change. นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุด Because the Old Testament came to a close, and we now have a New Testament. ก็คือพันธสัญญาเดิมก็จบลงนะครับพันธสัญญาใหม่ก็เริ่มเปิดฉากขึ้น Jesus came and made all things new. พระเยซูมาทำให้ทุกสิ่งใหม่ So how did that affect the Israelites, the Jews? การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบต่อพวกยิวยังไง So the first Christians were Jews. เพราะฉะนั้นผู้เชื่อพระเยซูหรือเรียกว่าคริสเตียนกลุ่มแรกนี่คือคน Because ยิว Jesus came to the nation of Israel. เพราะว่าพระเยซูมา
เกิดและเติบโตขึ้นในท่ามกลางคนยิวชนชาติอิสราเอล And so the early church in Jerusalem, they were mostly Jews. และคริสตจักรแรกในเยรูซาเล็มนะครับก็คือเป็นคนยิวเกือบ 100% And they had, the church was growing. แล้วก็คริสตจักรก็เติบโตขยายตัว But then the persecution came and they were scattered. และการข่มเหงใหญ่เกิดขึ้นพวกเขาก็กระจัดกระจายไป They scattered to the nations. ไปอยู่หลายประเทศเลย So in one place, in Antioch, the church was in Antioch. แล้วก็มีที่หนึ่งที่เขาไปอยู่นะครับคือเมืองอันติโอก And suddenly there were some Gentiles who heard the good news and they got saved. แล้วก็ที่เมืองนี้เองนะครับคนต่างชาติได้ยินข่าวประเสริฐแล้วก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าได้รับความรอด So now what to do with the Gentiles? จะทำไงกับคนต่างชาติ Do they have to become Jews? จะต้องให้เขามาเข้าจารีตยิวหรือเปล่า Anyway, we know at the end of the day they decided no, they don't have to become Jews because God has no favoritism. He accepts all people who serve Him. สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าคนต่างชาติก็ไม่ต้องมาเป็นยิวพระเจ้าไม่ได้เห็นแก่หน้าผู้ใดพระองค์ยอมรับคนต่างชาติด้วย So the early church had some questions they needed to ask. เพราะฉะนั้นคริสตจักรยุคแรกเขามีคำถามบางอย่างที่จะต้องได้รับคำตอบ They looked at the Old Testament. คริสตจักรยุคแรกก็มองไปที่พระคัมภีร์เดิม What should we continue to do and keep? ในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องยึดถือต่อไปมีอะไรบ้างที่เราละไม่ต้องยึดถือ What should we discard? มีอะไรบ้างที่เราละไว้ For instance, in the Old Testament there are all kinds of sacrifices. ในพระคัมภีร์เดิมมีการถวายเครื่องบูชาเยอะหลายรูปแบบ All kinds of ceremonial washing. แล้วก็มีพิธีล้างชำระหลายรูปแบบ There was circumcision. แล้วมีการเข้าสุนัต Many ceremonial things. แล้วก็มีศาสนพิธีเยอะแยะไปหมด What do we do with those things? เราจะทำไงกับสิ่งเหล่านี้ Do we keep them? เรายังคงต้องรักษาต่อไปไหม What did Jesus say? พระเยซูตรัสว่าไง Jesus spoke about the fact that those ceremonies are no longer necessary. พระเยซูก็ตรัสว่าศาสนพิธีเหล่านั้นก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป And he declared things clean. และพระองค์ก็ประกาศว่าทุกสิ่งถูกชำระให้สะอาด They had to ask the question, what are the new things that they should embrace? แล้วก็ต้องถามต่อไปว่าแล้วอะไรใหม่ๆที่เขาจะต้องยึดถือปฏิ What บั are ติ the things that need to be modified? แล้วก็มีอะไรบ้างที่จะต้องปรับให้เข้าปรับเปลี่ยน So every generation has to ask those questions. คนในแต่ละยุคแต่ละรุ่นเนี่ยต้องถามคำถามเหล่านี้ในแต่ละรุ่นเลย And those are the same questions as you face changes in your church, in your congregation. พวกเราก็เหมือนกันนะครับเรากำลังต้องถามคำถามนี้นะครับเมื่อเรากำลังนำคริสตจักรที่เรารับใช้อยู่นะครับผ่านการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่น So we'll leave you with that for now. เราก็จะจบลงเพียงแค่นี้เพื่อจะเปลี่ยนจากที่นี่ไปกินข้าวที่โน่น Yeah, we change from this room to that room. That's right. Yeah. เปลี่ยนจากการฟังเป็นการกินนะฮะนั่นคือการพูด เราพัก1 ชั่วโมงเราพัก1 ชั่วโมงนะครับเราอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเรียนรู้ในภาคเช้านี้บัดนี้เราจะพักรับประทานอาหารเที่ยงขอพระเจ้าทรงอวยพรการสามัคคีธรรมของเราอวยพรผู้จัดเตรียมอาหารด้วยและนำเราจะกลับมาเรียนรู้เพิ่มเติมในภาคบ่ายต่อไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า